ยกยิ้มนะคะโครงการที่ช่วยโปรโมทสินค้าของผู้เข้าร่วมโครงการ D-Tag เน็ตทำกินค่ะโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้ประกอบการจะได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้ง่ายๆค่ะและคราวนี้ค่ะ D-Tag ค่ะเขาคัดสรรของขวัญปีใหม่สุดพิเศษส่งท้ายปีมาให้เลือกช็อปกันอ่ะส่งอะไรมาให้เราบ้างมาดูกันค่ะสิ่งนี้ค่ะหมูคั่วปลาอินทรีและหมูคั่วปลากุเลาค่ะเป็นเมนูโบราณกว่า100 ปีนะคะของพี่ปานปาลิตาค่ะเป็นเมนูพื้นบ้านของจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปแต่ไม่ใส่ผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียวิธีการกินให้หั่นหอมซอยค่ะแล้วก็พริกซอยค่ะแล้วก็บีบมะนาวค่ะโปะลงไปบนข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวต้มก็ได้รับรองว่าเด็ดนี่คลุกเลยนะเลยหมูเป็นหมูนะเปลี่ยนข้าวต้มได้ไหมได้สิเขาก็บอกว่ากินกับข้าวต้มได้ทำไมเราไปข้าวสวยไปเลิกก็ได้กินเลยนะอร่อยชอบขอบคุณพี่ปานเขาสิขอบคุณพี่ปานครับพี่ทำอร่อยมากเลยอ่ะดีมากข้าวเรียบร้อยต่อไปเป็นอะไรคะมาดูกันเฮ้ย กาแฟเทพเสด็จกาแฟอาราบิก้าเทพเสด็จกาแฟคั่วอาราบิก้าจากจังหวัดเชียงใหม่ของพี่อู๊ดเป็นกาแฟที่อยู่บนดอยสูงระดับ900 ถึง 1,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลดีเนาะเขาปลูกอยู่ใต้ต้นไม้ป่าที่เรียกว่าต้นก่อคือต้นก่อไงต้นก่อคืออะไรอ่ะต้นก่อคือสิ่งนี้ค่ะมีรูปอยู่ตรงนี้นี่ค่ะต้นก่อค่ะทำให้ผลแล้วก็รสชาติของเมล็ดกาแฟเนี่ยมีลักษณะคล้ายเก่าลัดดีลักษณะพิเศษอีกอย่างยังไม่หมดจ้ะคือเขามีกลิ่นหอมจากดอกไม้ป่าแล้วก็รสชาติเนี่ยเข้มข้นอย่างนี้ต้องลองแต่ชงไม่เป็นแต่พี่ทำให้ชิมดีดีเข้มนวลไม่เปรี้ยวหอม Cheers เรียบร้อยกาแฟแล้วต่อไปเป็นอะไรคะเย้มาแล้วนี่คือกะปิคีโตอันนี้เป็นกะปิคีโตที่ใช้เฉพาะตัวกุ้งเคยกับเกลือชมพูพูดถึงส่วนประกอบสำคัญกันก่อนก็คือกุ้งเคยก็คือหัวเชื้อกะปิค่ะเป็นกุ้งตัวเล็กๆแล้วก็มีรสชาติเค็มเนาะเป็นหัวเชื้อที่นำมาทำกะปิแล้วเขาก็มาผสมกับเกลือชมพูซึ่งเป็นเกลือที่มีแร่ธาตุสูงกว่าเกลือธรรมดามากกว่า20ชนิดเลยทำให้ดีต่อร่างกายอันนี้คือเป็นกะปิที่ดีต่อร่างกายเหมาะกับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยค่ะชิมไหมคะพี่รักสุขภาพพี่จะบอกว่าหนูสูงอายุเหรอพี่ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่รักสุขภาพได้ฉันสูงอายุก็ได้กลิ่นหอมเลยอันนี้ต้องไปทำเป็นอาหารกับอะไรดีน้องว่าเป็นอาหารได้เดี๋ยวทำให้โอเคหมูผัดกะปิคีโตค่ะง่ายๆเลยค่ะก็คือตำกระเทียมหอมแดงตะไคร้พริกขี้หนูตำหยาบๆแล้วก็เสร็จแล้วก็เอากะปิคีโตเนี่ยลงไปตำด้วยนิดหนึ่งเสร็จแล้วก็ผสมน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลมะพร้าวเข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวหวานเนาะก็ตั้งกระทะร้อนเลยค่ะผัดกระเทียมหอมแดงพริกขี้หนูแล้วก็กะปิผัดให้หอมก่อนเสร็จแล้วก็เอาเนื้อหมูที่เราหั่นลงไปผัดให้เข้ากันผัดหมูค่ะจะใช้สันคอนะช่วงสันคอหมูมันจะได้แบบมีเนื้อแล้วก็มีมันแทรกนิดหน่อย
พอเริ่มสุกเราปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกค่ะผัดให้เข้ากันเลยทีเนี้ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วปรุงรสตามชอบเลยอาจจะเติมน้ำปลากับมะนาวตอนท้ายหลังจากที่ปิดไฟแล้วเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็มีรสเปรี้ยวเค็มนิดหน่อยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะโปะด้วยใบมะกรูดกับผักชีเริ่มไหมคะ เริ่มครับ ครับ เป็นไงหอมนะมันมีกลิ่นเคยอยู่รสชาติเหมือนตอนไปใต้เลย มันมีกลิ่นสมุนไพรแล้วความดีคือ มันไม่เหมือนกะปิทั่วๆไปอ่ะกลิ่นกะปิมันเลยไม่กลบสมุนไพรตัวอื่น แต่ว่าเรายังได้รสชาติของมันอยู่ว้าวเป็นเมนูที่จริงๆทำง่ายมากเลยนะแล้วก็จะชอบกะปิคีโตอันนี้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกุ้งเคยที่เป็นหัวเชื้อค่ะเราไม่ต้องใช้เยอะมากแต่ว่ายังด้วยความที่มันยังมีความเป็นกุ้งแห้งกุ้งเคยอยู่อ่ะมันทำให้ตอนผัดเราได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยปีใหม่นี้นะคะถ้าใครที่ยังหาซื้อของขวัญของฝากไม่ได้อะนี่เลยจะว่าเป็นสินค้าที่ดีมีประโยชน์ใช้ได้จริงอร่อยจริงแล้วก็ยังได้อุดหนุนกับผู้ประกอบการวัยเก่า 50++ ด้วยนะสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ที่หน้าเพจ Facebook DTAG Net ทำกินได้เลยค่ะนอกเหนือจากสินค้าเหล่านี้ยังมีอีกเพียบแบบเพียบทั้งเสื้อคลุมชนเผ่ากระเป๋าย่ามผ้าบาติกของกินของใช้เพียบแวะเข้าไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยค่ะ